พี่มั่นใจว่าทุกคนอาจจะเคยมีความรู้สึกนี้นะคะความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราสับสนกับตัวเองไม่รู้ว่าเราควรจะใช้ชีวิตแบบไหนใช้ชีวิตยังไงคือเหมือนบางทีเราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแต่เราก็ไม่รู้นะว่าชีวิตที่เราใช้อยู่อะมันผิดหรือมันถูกซึ่งพิวจะบอกว่าพิวก็มีความรู้สึกนี้เหมือนกันคือพิวก็ไม่รู้ว่าชีวิตที่พิวกำลังใช้อยู่ตอนเนี้ยมันเป็นวิถีชีวิตที่ถูกต้องไหมหรือว่ามันไม่ถูกต้อง แต่ละอย่างที่พิวเรียนรู้มาแต่ละ mindset แต่ละวิถีชีวิตแต่ละวิถีความคิดของพิวมันก็เหมือนเป็นสิ่งที่พิวตกตะกอนระหว่างทางที่พิวโตขึ้นมาแล้วก็ทำให้พิวเป็นพิวในทุกๆวันนี้นะคะวันที่พิวอัดวิดีโอเนี่ยพรุ่งเนี้ยก็จะเป็นวันที่พิวอายุ24ปีแล้วซึ่งพิวยังรู้สึกเหมือนพิวยังเป็นเด็กอยู่เลยอะพิวไม่รู้ว่าทุกคนมีความรู้สึกนี้ไหมที่ไม่ว่าเราจะอายุ20 30 40 50 60แต่มันเหมือนลึกๆข้างในเราก็ยังรู้สึกเหมือนเราเป็นเด็กอยู่เสมอ วันนี้นะคะพิวก็เลยจะมาแชร์24อย่างที่พิวเรียนรู้ในวัย20นะคะพิวก็หวังว่าสิ่งที่พิวมาแชร์ในวันนี้นะคะมันอาจจะช่วยให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตในแบบที่ทุกคนอยากจะใช้มากขึ้นแล้วก็หวังว่ามันจะทำให้ทุกคนรู้ว่าทุกคนไม่ได้เดินอยู่บนเส้นทางนี้คนเดียวแต่ว่ามีพิวที่เดินอยู่บนเส้นทางนี้กับทุกคนด้วยนะคะทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้ถูกไปซะทุกอย่างแต่ว่ามันก็เป็นวิธีที่พิวทำเป็นวิธีที่พิวคิดแล้วพิวรู้สึกว่ามันทำให้พิวมีความสุขมากๆนะคะ อย่างแรกเลยคือไม่มีใครสามารถช่วยเหลือเราได้คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตอะคือพี่รู้สึกว่าทุกคนเขาก็มีปัญหาของเขาเองอะคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องอะไรก็แล้วแต่อะคือพิวอะจะพยายามจัดการปัญหานั้นๆด้วยตัวพิวเองก่อนคือถ้าสมมุติระดับความยากของปัญหานั้นๆน่ะมันคือแบบ1,000อย่างเงี้ยพิวก็จะพยายามถาม ChatGPT ถาม Gemini หรือว่าเขียนตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยกับตัวเองดูก่อนว่าแบบเฮ้ยตอนนี้คือปัญหามันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้น แล้วเราสามารถแก้ไขปัญหาเนี้ยยังไงได้บ้าง แต่ว่าการที่เราเหมือนปาปัญหาของเราไปให้อีกคนหนึ่งอะมันก็เหมือนเราเอาปัญหาของเราไปเป็นปัญหาของเขาอะคือพิวก็ไม่รู้ว่าแบบทุกคนคิดยังไงแต่พิวรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าพิวมีปัญหาพิวก็จะพยายามหาทางออกด้วยตัวเองก่อนแล้วถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าพิวต้องการแนวคิดอื่นๆพิวต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นอะพิวก็จะค่อยไปถามคนอื่น ในตอนที่ปัญหามันไม่ได้หนักหนาเท่าตอนแรกแล้วคือปัญหามันเบาบางแล้วแต่เราอาจจะเหลือเล็กๆน้อยๆที่เราต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นตอนเด็กๆอะคือเวลาเรามีปัญหาอะไรเราก็ถามพ่อถามแม่ถามคุณครูถามนู่นถามนี่คือเราสามารถถามคนอื่นได้เพราะว่าเราอะยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นึกออกเปล่าแต่พอเราโตแล้วอะทุกคนคือพิวรู้เลยอะว่าแบบการที่คนคนหนึ่งเขาจะมาช่วยเหลือเราอะคือมันเป็นเพราะว่าเขาอะรักเรานั่นแหละพิวก็เลยพยายามไม่เอาปัญหาของตัวเองให้ไปเป็นปัญหาของคนอื่นนะคะเพราะพิวรู้สึกว่า พิวสงสารเขาอะมันไม่ใช่ปัญหาของเขาอะคือพิวรู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องมาช่วยเหลือเราหรือว่าต้องมาเครียดกับเราแต่ถ้าเกิดว่าเขาช่วยเหลือเราเขามาเครียดกับเราอะคือพิวรู้สึกว่าแบบเขาคือ your people จริงๆอะแล้วพิวรู้สึกว่าพิวขอบคุณคนเหล่านี้ในชีวิตพิวมากๆนะคะที่เหมือนอยู่กับพิวในช่วงทุกๆสเตจของชีวิตอย่างที่2เงินคืออิสระคือเงินไม่ใช่ทุกอย่างแต่เงินน่ะทำให้เราอะ มีทางเลือกแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินอะมันเหมือนเราอยากจะย้ายที่ทำงานเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยพรุ่งนี้จะไม่มีเงินใช้อยู่ที่นี่ไปก่อนดีไหมหรือถ้าเกิดว่าเราต้องการจะย้าย environment ย้ายที่อยู่อยากจะไปอยู่คอนโดอย่างเงี้ยแต่เราไม่มีเงินเราก็รู้สึกว่าโอเคอยู่ที่นี่ไปก็ได้เพราะว่าไม่มีเงินไปจ่ายค่าเช่าคอนโดคือพิวรู้สึกว่าการที่เรามีเงินน่ะมันให้ตัวเลือกในชีวิตของเรามากขึ้นจริงๆเรามีอิสระ มีอิสระที่เราจะเลือกว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราจะไม่อยู่ที่ไหน เราจะทำอะไร เราจะไม่ทำอะไร คือพิวเลยรู้สึกว่าการที่เรามีเงินที่เป็นเงินของเราเองอะมันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วในชีวิตเนี่ยที่พิวเรียนรู้นะเพราะการที่มันไม่ใช่เงินของเราอะมันก็หมายความว่าเราจะต้องไปขอเงินคนอื่นแล้วการที่เราไปขอเงินคนอื่นอะมันมันเหมือนแอบจะต้องรอคำอนุญาตอะทุกคนนึกออกปะแล้วการที่เราต้องรอการอนุญาตจากใครบางคน มันก็เหมือนว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่ของเรา100%อะแต่อะไรที่มันเป็นของเรา100%คือเราจะทำอะไรกับมันก็ได้แล้วคนอื่นก็ไม่ควรมาว่าเราด้วยเพราะว่าใครเป็นคนหาเงินนั้นน่ะมันก็คือเราเป็นคนหาเงินนั้นเราเป็นคนเหนื่อยเราเป็นคนออกแรงเราเป็นคนทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้เงินนั้นมาพี่เลยรู้สึกว่าการที่คนคนหนึ่งจะทำอะไรกับเงินของตัวเองอะมันก็คือเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของคนอื่นเลยอย่างที่3คือเราทุกคนไม่ได้เป็นหนี้บุญคุณใครคือในบริบทเนี้ยพิวหมายถึงการที่เวลามีคนเขาให้อะไรเราบางอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นหนี้บุญคุณเขาอะซึ่งถามว่าเราขอเขาหรือเปล่าเราก็ไม่ได้ขอเขานึกออกเปล่าคือเขาให้เราเพราะเขาอยากให้แล้วพิวรู้สึกว่าการที่เราไม่ได้ให้อะไรเขากลับอะมันไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนไม่ดี
สมมติพิวให้เงินปามาอย่างเงี้ยพิวก็รู้สึกว่าพิวไม่ได้อยากจะได้คืนอะพิวก็แค่ให้เพราะพิวอยากให้แล้วปามาก็ไม่ได้มาเป็นหนี้บุญคุณอะไรพิวด้วยแล้วพิวรู้สึกว่าการที่คนอื่นเขาให้อะไรเราด้วยความเต็มใจอะเราก็แค่รับด้วยความขอบคุณกับตัวพิวเองอะที่พิวเวลาพิวให้ของคนอื่นอะคือพิวก็ไม่เคยคิดว่าพิวจะต้องได้อะไรกลับคืนมาสมมติพิวให้ความรู้อย่างเงี้ยพิวแชร์ความรู้ให้กับทุกคนอย่างเงี้ยสิ่งที่พิวคาดหวังคือพิวไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนจะต้องมาคอมเมนต์ใต้โพสต์พิวแต่กลายเป็นว่าเวลาที่มีคนมาขอบคุณพิวอย่างเงี้ยพิวรู้สึกว่าพิวดีใจมากๆที่คนคนหนึ่งเขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่พิวทำเขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่พิวให้เขาคือพิวรู้สึกว่าแค่คำขอบคุณอะสำหรับพิวก็คือมีความหมายมากๆแล้วคือมันแบบแค่นี้เลยอะอย่างที่สี่นะคะคือเราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้เราจะเปลี่ยนตัวเองเรายังเปลี่ยนแทบจะไม่ได้เลยนึกออกปะแล้วเราจะไปให้คนอื่นเขาเปลี่ยนคือเปลี่ยนเป็นใครอะพิวเลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เสียเวลามากๆแล้วพิวก็เลิกทำไปนานมากๆแล้วนะคะที่จะต้องไปนั่งบังคับคนอื่นไปเคี่ยวเข็นคนอื่นไปบอกให้เขาทำนู่นทำนี่คือพิวบอกรอบหนึ่งก็โอเคแล้วเขาทำก็ทำเขาไม่ทำก็เรื่องของเขาพิวเลยรู้สึกว่าพิวดีใจมากเลยนะเวลาที่พิวเห็นคนแบบมาส่งการบ้านพิวเวลาที่พิวลงใน YouTube อย่างเงี้ยซึ่งพิวรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันดีต่อตัวเขาจริงๆอะเวลาที่เขาทำอะไรแบบเนี้ยพิวดีใจมากๆที่พิวเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะในคอมเมนต์ช่องของพิวอย่างที่5คือเราจะไม่มีทางเห็นสิ่งที่เราไม่เคยโฟกัสคือไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นความสุขไม่ว่าจะเป็นโอกาสพิวบอกเลยว่าทุกคนอะจะไม่มีทางเห็นสิ่งนั้นเลยถ้าเกิดว่าทุกคนไม่เคยมานั่งโฟกัสอะว่าเฮ้ยความสุขของเรามันคืออะไรบ้างคือวันก่อนอะมาม่าพิวอะเขาเจอคาเฟ่หนึ่งใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยแล้วมาก็ชวนพิวไปคืองงมากๆว่าคาเฟ่เนี้ยมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงทั้งที่พิวอะผ่านถนนเส้นเนี้ยไม่รู้กี่10ครั้งแล้วอะชัดเจนมากๆว่าเราไม่มีทางเห็นสิ่งที่เราไม่โฟกัสอะซึ่งพิวมั่นใจว่าทุกคนเป็นที่เวลาทุกคนแบบโฟกัสกับอะไรบางอย่างทุกคนจะรู้สึกว่าทุกคนเห็นสิ่งนั้นเต็มไปหมดเลยถ้าเกิดทุกคนบอกว่าทุกคนจะมองหาสีฟ้าในวันเนี้ยทุกคนก็จะเห็นแต่สีฟ้าซึ่งสิ่งเนี้ยในทางของสมองอะมันเรียกว่า RAS นะคะคือส่วนที่สมองเราอะกรองข้อมูลตามใจของเราคือเราโฟกัสอะไรสมองก็จะกรองสิ่งนั้นให้เราตามที่เราคิดเนี่ยแหละก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมอะเราควรที่จะโฟกัสสิ่งที่เราต้องการเห็นมากขึ้นในชีวิตถ้าเกิดว่าทุกคนจะมีความสุขทุกคนก็แค่โฟกัสหาความสุขแต่บางทีปัญหาอะมันเหมือนมารบกวนเราเยอะแล้วทำให้เราไปโฟกัสปัญหาแต่ทั้งที่ความจริงแล้วถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะเปลี่ยนนิดเดียวเลือกมาโฟกัสความสุขเลือกมาโฟกัสสิ่งที่เราชอบอะชีวิตเรามันจะมีความสุขมากขึ้นมากๆอย่างที่6นะคะคือการเลิกบ่นมันอาจจะยากนิดนึงนะเพราะบางทีเราชอบบ่นไปแบบเพราะความเคยชินสมมติมีคนตัดหน้ารถเราอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ๊ยเก็ตปะคือหงุดหงิดละคือมันจะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคือมันจะ react ไวมากๆแต่ทุกคนเชื่อป่ะว่าตั้งแต่พิวนั่งสมาธิอะเหมือนพิวตอบสนองต่อสิ่งเราในเชิง negative แบบลดลงมากๆคือเหมือนพิวเจออะไรที่มันหงุดหงิดปุ๊บพิวจะหยุดก่อนอะคือพิวจะไม่แบบบ่นไปทันทีอะนึกออกปะซึ่งสิ่งเนี้ยพิวรู้สึกว่ามันทำให้พิวมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นมากคือบางทีเรามีปัญหามันก็คืออยู่ตรงนี้แล้วเรามาบ่นเพิ่มอีกอะมันก็กลายเป็นว่ามี1ไม่พอมามี2แล้วมันเลยกลายเป็นว่าปัญหามันก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีวนอยู่แต่ในหัวแล้วสุดท้ายแล้วก็ไม่ก่อเกิดอะไรเลยนอกจากมีความทุกข์เพิ่มขึ้นอย่างที่7นะคะคือการเป็นตัวเองอันเนี้ยพิวพูดไปหลายคลิปแล้วว่าการเป็นตัวเองมันเป็นอะไรที่ดีมากๆคือคนที่เขาจะรักเราอะเราเป็นยังไงเขาก็รักเราแต่คนที่เขาจะไม่รักเราเขาจะเกลียดเราทำยังไงต่อให้เราดีแค่ไหนเขาก็ยังเกลียดเราอยู่ดีคือทุกคนเข้าใจปะว่ามันไม่มีความจำเป็นเลยที่เราจะต้องไม่เป็นตัวเองอะซึ่งจริงๆมันก็ง่ายๆเลยคือคนที่เขาไม่ชอบเราเขาก็ไม่ชอบเรานั่นแหละไม่ว่าเราจะเป็นเวอร์ชันไหนก็แล้วแต่เขาก็ไม่มีทางชอบเราดังนั้นการเป็นตัวเองอะดีที่สุดแล้วอย่างที่8นะคะคือการเลือกสภาพแวดล้อมซึ่งสภาพแวดล้อมที่พิวหมายถึงมันไม่ใช่แค่บ้านที่เราอยู่สภาพแวดล้อมที่เราอยู่อย่างนี้นะแต่หมายถึงทุกอย่างในชีวิตคนที่เราใช้เวลาด้วยหนังที่เราดูเพลงที่เราฟังสื่อที่เราเสพยกตัวอย่างง่ายๆสมมติเพื่อนคนหนึ่งชอบออกกำลังกายมากแต่ว่าเราไม่ชอบออกกำลังกายเลยแล้วเราไปอยู่กับเพื่อนคนเนี้ยที่ชอบออกกำลังกายบ่อยมากเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรผิดปกติกับเราเปล่าวะที่เราไม่ไปออกกำลังกายกับเพื่อนเราไม่ออกกำลังกายเหมือนเพื่อนเนี่ยทุกคนเห็นปะเราจะรู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนตัวเองไปโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ได้มีใครมาบังคับเราเลยเพียงเพราะว่าเราเห็นตัวอย่างที่ใกล้ตัวเราที่เป็นตัวอย่างที่ดี
คือมันง่ายมากที่เราจะเปลี่ยน environment รอบตัวเราคือเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเสพคอนเทนต์แบบไหนคนแบบไหนที่เราจะเป็นคือเราสามารถเลือกได้หมดทุกอย่างเลยอย่างที่9นะคะคือการฟังคำแนะนำจากคนที่เราอยากจะเป็นเหมือนเขาถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะหุ่นดีอยากจะสวยทุกคนก็แค่ฟังคนที่เขาลดน้ำหนักแล้วก็หุ่นดีไม่ใช่ฟังคนที่เขาหุ่นดีมาตั้งแต่เกิดหรือว่าคนที่เขาสวยมาตั้งแต่เกิดนึกออกปะคือพยายามเลือกตัวอย่างของคนที่เขาเคยเป็นเหมือนเราณปัจจุบันเนี่ยถ้าสมมติตอนนี้พิวน้ำหนัก70อย่างเงี้ยแล้วพิวต้องการจะลดน้ำหนักเหลือ45พิวก็ควรหาตัวอย่างที่เขาเคยน้ำหนัก70แล้วเขาลดน้ำหนักได้มาก่อนไม่ใช่ไปเลือกดูตัวอย่างที่มันไม่ได้มีอะไรตรงกับเราเลยอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดทุกคนอยากรวยทุกคนอยากมีเงินทุกคนก็แค่ฟังคนที่เขามีเงินแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเราไม่ว่าตอนนี้เราจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่ในชีวิตอะเราก็แค่ไปหาตัวอย่างที่เขาเหมือนกับเรามากที่สุดสมมติตอนนี้เราเป็นพนักงานแบงก์เราก็อาจจะไปดูตัวอย่างของคนที่เขาเป็นพนักงานแบงก์แล้ววันหนึ่งเขามาเป็นเศรษฐีก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูตัวอย่างของใครก็ไม่รู้ที่บางทีอาจจะไม่ได้เหมือนเราเลยนึกออกปะมันจะรู้สึกท้อแท้อะมันจะรู้สึกแบบมันยากจังเลยซึ่งก็ไม่แปลกเพราะว่าเราไม่ได้มีจุดเริ่มต้นเหมือนกันตั้งแต่แรกเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่สามารถเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าทุกคนเลือกตัวอย่างที่มันค่อนข้างคล้ายกับชีวิตของตัวเองอะทุกคนจะรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ง่ายมากขึ้นเวลาเราจะรับคำแนะนำจากใครอะเราก็แค่ดูว่าเขามีสิ่งที่เขาแนะนำเราหรือยังแค่นี้เลยอย่างที่10นะคะคือการทำสิ่งที่เรารักคือหลายๆคนอาจจะมีข้อถกเถียงกันว่าเราควรจะทำสิ่งที่เรารักหรือว่าเราควรจะทำสิ่งที่เราถนัดคือถ้าทุกคนไม่รู้ว่าตัวเองอะควรจะเริ่มจากตรงไหนสำหรับพิวเองที่พิวรู้สึกว่ามันเวิร์กนะก็คือการที่พิวอะเริ่มต้นจากสิ่งที่พิวรักคือการที่พิวทำ YouTube อะสิ่งที่พิวรักคืออะไรสิ่งที่พิวรักคือการที่พิวแชร์ข้อมูลการที่พิวพูดกับคนอื่นแล้วสิ่งที่พิวถนัดคืออะไรก็คือพิวถนัดพูดแล้วถามว่าพิวถนัดพูดมาตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่าไม่คือพิวรู้สึกว่าแรกๆพิวก็ไม่ได้ถนัดพิวพูดไม่เก่งโอ้โหพิวพูดหน้าห้องนะหัวใจจะวายคือพิวไม่สามารถพรีเซนต์งานหน้าห้องได้เลยแล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนพรีเซนต์งานดีหรือว่าอะไรเลยแต่พิวรู้สึกว่าเนี่ยพอมันเป็นสิ่งที่พิวรักแล้วพิวทำบ่อยๆอะพิวทำเรื่อยๆอะจนกลายเป็นว่าตอนเนี้ยพิวสามารถพูดแบบเนี้ยให้ทุกคนฟังได้อะเนี่ยก็คือผลลัพธ์ที่พิวทำในสิ่งที่พิวรักก่อนแล้วสิ่งที่พิวรักก็กลายเป็นสิ่งที่พิวถนัดแล้วสิ่งที่พิวถนัดตอนนี้ก็คือสามารถทำเงินให้พิวได้เนี่ยพิวก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดทุกคนหาสิ่งที่ตัวเองรักเจอพิวก็ไม่อยากให้ทุกคนทิ้งสิ่งที่ตัวเองรักไปนะคะแพชชั่นของเราอะมันสามารถเปลี่ยนมาเป็นทำเงินให้เราได้แล้วมันกลายเป็นว่าเราอะมีความสุขกับงานที่เราทำมากๆอย่างที่11นะคะเวลาที่มีคนทำตัวไม่น่ารักกับเราอะมันไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนไม่ดีนะแต่มันคือเขาอะคือคนยังไงพิวเคยเจอหลายคอมเมนต์นะคะที่เขาบอกว่าพี่ที่ทำงานไม่น่ารักบ้างเจอคนท็อกซิกในชีวิตบ้างพิวไม่อยากให้ทุกคนมานั่งคิดเล็กคิดน้อยกับอะไรแบบเนี้ยเวลาที่มีคนทำตัวไม่น่ารักกับเรามาด่าเรามาคอมเมนต์ไม่ดีกับเราถามว่าเราทำอะไรผิดแล้วหรือยังถ้าคำตอบคือเรายังไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เขาคำตอบคือเรายังไม่เคยทำผิดอะไรต่อเขามันก็คือตัวเขาเองที่เป็นคนแบบนั้นมันก็คือตัวเขาเองที่เป็นคนไม่น่ารักแล้วพิวบอกเลยว่าเขาไม่ได้ทำอย่างนี้แค่กับเราเขาทำแบบนี้กับทุกคนรวมถึงตัวเขาเองทุกคนรู้ป่ะมันจะมีคนบางคนในชีวิตพิวอะที่เขาชอบติคนอื่นมากๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ป่ะคือเขาก็ติตัวเองเหมือนกันพิวเลยรู้สึกว่าว่ะคนที่เขาชอบติคนอื่นอะเขาไม่ได้ติแค่คนอื่นนะบางทีเขาติไปจนถึงตัวเองเลยเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นข้อดีในอะไรเลยอะ พิวเลยรู้สึกว่าพิวเลิกคิดเล็กคิดน้อยกับอะไรแบบนี้ไปเลยตลอดชีวิตอย่างที่12นะคะคือความสัมพันธ์ที่ดีมันจะเป็นอะไรที่ง่ายคือไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบครอบครัวไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบคนรักคือพิวรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ดีมันจะง่ายมากๆแล้วมันจะไม่มีคำถามมันจะไม่มีข้อสงสัยคือมันจะไม่มีอะไรที่ทำให้เรางงคือเวลาที่ทุกคนสนิทกับเพื่อนคนหนึ่งมากๆทุกคนมานั่งงงป่ะว่าทำไมเพื่อนคนนี้ถึงทำแบบนี้คือเราจะรู้สึกว่าอ๋อ โอเคเป็นแบบนี้นะแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยทะเลาะกับพ่อแม่เราเลยมันไม่ใช่ว่าเราไม่เคยทะเลาะกับเพื่อนเราเลยแน่นอนว่าในทุกความสัมพันธ์มันมีปัญหาแต่การที่เราคิดว่าเราอยู่ทีมเดียวกับเขามันทำให้เหมือนทุกปัญหามันเล็กลงเพราะว่าเรารู้สึกเหมือนว่าเราช่วยกันสู้ปัญหานี้ด้วยกันมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถผ่านทุกปัญหาไปได้อย่างที่13นะคะคือการรู้จักมีความสุขกับตัวเองจริงๆพิวเคยมีทำคลิปไว้แล้วนะคะชื่อคลิปว่า romanticize your life ทุกคนอาจจะไปลองดูในอันนั้นก็ได้แต่ใจความสำคัญก็คือการที่เราหัดมีความสุขกับสิ่งเล็กๆในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นแค่แดดออกอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขแล้ว
เพราะว่าวันที่แดดไม่ออกวันที่ฝนตกคือทุกคนลองคิดดูว่าจะไปไหนก็ไม่ได้จะไปเที่ยวก็ไม่ได้ถ่ายรูปก็ไม่สวยนึกออกปะหรือว่าเราอาจจะแค่ได้กินอะไรอร่อยๆในวันนั้นๆหลังจากที่เราทำงานหนักมาทั้งวันเนี่ยแค่เนี้ยก็คือความสุขเล็กๆที่เราสามารถหาจากตัวเองได้แล้วมันคือ the ultimate self love แล้วอะเพราะว่าความสุขเนี่ยมันไม่มีใครสามารถแย่งไปจากเราได้คือไม่ว่าเราจะอยู่ในความสัมพันธ์หรือว่าเราจะเป็นโสดหรือว่าเราจะเป็นใครก็แล้วแต่อะพี่รู้สึกว่าอันเนี้ยคือสกิลที่ทุกคนควรจะมีก็คือการรู้จักหาความสุขให้ตัวเองเป็นอย่างที่14นะคะคือการรู้จักขอความช่วยเหลือบางทีเวลาที่เราขอความช่วยเหลือคนอื่นอะคำตอบมันก็คือมีแค่ไม่กับคำว่าได้แล้วทำไมเราไม่ลองเสี่ยงดูอะคือเราอย่ากลัวที่จะถามคนอื่นที่เราคิดว่าเขาน่าจะรู้คำตอบคือพี่รู้สึกว่าเราชอบคิดไปเองเยอะมากๆอยู่ในหัวของเราอะทุกคนรู้ป่ะว่ามีคนทักพิวมาใน IG เยอะมากเลยนะแล้วพี่รู้สึกว่าเขากล้าหาญมากแล้วถามว่าพิวตอบไหมถ้าพิวตอบได้พิวก็ตอบ คือพี่รู้สึกว่าโอกาสมันคือ50-50จริงๆอะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ลองถามไปตั้งแต่แรกคำตอบมันก็คือไม่100%อย่างแน่นอนอยากรู้อะไรก็ลองถามเขาดูเขาจะตอบหรือไม่ตอบก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องไปคิดมากแต่ก็ถือว่าอย่างน้อยคำตอบมันไม่ใช่ไม่100%อย่างแน่นอนอย่างที่15นะคะคือชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะมาคิดเยอะคือเราจะคิดว่าชีวิตมันยาวมากอีกหลายปีกว่าจะแก่แต่ถ้าเกิดคนลองนึกดูดีๆอะครั้งแรกที่พิวเข้ามหาลัยอะ คือพี่ยังจำได้อยู่เลยแล้วคือมันผ่านมา5ปีแล้วอะ5ปีนี่คือครึ่งทศวรรษอะคือครึ่งของ10ปีอะแต่ในความรู้สึกคือพี่รู้สึกว่ามันไวก็คือเนี่ยแหละก็คือเหตุผลว่าทำไมจริงๆชีวิตของเราอะมันสั้นกว่าที่เราคิดมากๆถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำอะไรพิวก็อยากทุกคนทำเลยถ้าเกิดว่าทุกคนไม่อยากทำอะไรก็ไม่ต้องทำไม่ต้องฝืนตัวเองไปทำในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบยกเว้นอยากจะทำสิ่งนั้น อย่างบางทีโอเคเราเรียนภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยถามว่ามันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยแล้วบางทีเราก็อาจจะรู้สึกว่าเราไม่อยากทำแต่เราก็รู้ว่ามันดีกับตัวเราอันเนี้ยเราอาจจะเลือกที่จะทำเพราะมันก็ถือว่าเราได้ลองแต่ว่าอะไรบางอย่างที่ทุกคนไม่อยากทำอะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับทุกคนแล้วมันมาเหมือนรบกวนชีวิตหรือว่ามันมาเดือดร้อนชีวิตของตัวเองอะเราก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้คือพิวรู้สึกว่าการที่เราใช้ชีวิตเหมือนมีความคิดว่าชีวิตมันไม่ได้ยาวขนาดนั้นอะมันทำให้เราเหมือนมีความกล้ามากขึ้นอะ เหมือนเราอยากจะทำอะไรก็ทำอยากลองอะไรก็ลองอยากพูดอะไรกับใครก็พูดอยากบอกอะไรกับใครก็บอกไม่ใช่ว่าเก็บไว้ในใจแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงเอ่ยงงอ่านใจได้อะไรแบบนี้เหรอเป็นไปไม่ได้นะชีวิตมันสั้นกว่าที่เราคิดเยอะอีโก้ที่เรามีศักดิ์ศรีที่เรามีทุกอย่างที่เรามีสุดท้ายแล้วมันก็จับต้องไม่ได้ก็อยากทำอะไรก็ทำนะคะพิวก็ไม่อยากให้ทุกคนมีความรู้สึกว่า ทุกคนเสียใจที่ไม่ได้ทำหรือว่ารู้สึก regret อะไรกับชีวิตนี้อย่างที่16นะคะคือ independence คือหลายๆคนอาจจะคิดว่าการที่เรา independent เกินเป็นอะไรที่ไม่ดีแต่พิวก็งงนิดนึงว่ามันไม่ดียังไงการที่เราดูแลตัวเองได้การที่เรารู้จักหาความสุขด้วยตัวเองได้การที่เรารู้จักหาเงินให้ตัวเองใช้ได้คือมันมีแต่ข้อดีมันไม่มีข้อเสียเลยหลายๆคนอาจจะคิดว่าถ้าเกิด independent เกินอาจจะหาแฟนไม่ได้พิวรู้สึกว่าถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในความสัมพันธ์อะ เราก็ยังควรที่จะมีความ independent นะไม่ใช่ว่าเราพึ่งพาอีกคนหนึ่งทุกอย่างจนถึงเรื่องเงินอะคือถ้าเขาอยากให้เราเขาก็ให้ถ้าเขาไม่อยากให้เราเราก็ยังมีเงินของเรามันก็คืออิสระในชีวิตอะคือเราไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวเองไปผูกกับใครเพียงเพราะว่าเราไม่มีอิสรภาพทางการเงินอะคือถ้าเรามีเงินเงินนั้นก็เป็นของเราคือถ้าเรามีแฟนที่ดีเขาอยากจะเลี้ยงเราก็ขอบคุณเขาก็ถือว่าเขาเป็นแฟนที่ดีเป็นแฟนที่น่ารักแต่การที่เรามีอะไรที่มันเป็นของตัวเองอะ พี่รู้สึกว่าอันนี้มันก็คือดีที่สุดแล้วพี่รู้สึกว่าไม่ว่าเราจะมีเพื่อนรวยไม่ว่าเราจะมีครอบครัวรวยไม่ว่าเราจะมีแฟนรวยทุกอย่างมันดีหมดแต่ว่ามันไม่ได้ดีเท่าเราเป็นคนรวยอะนึกออกปะการที่เรามีความ independent อะมันก็คือเรามีความสุขได้กับทุกสถานการณ์ในชีวิตถ้าเกิดว่ามีคนเขาอยากจะให้เรามีคนอยากจะดูแลเราพิวก็มองว่ามันเป็นโบนัสนะแล้วมันก็คือความโชคดีในชีวิตมากๆถ้าเกิดว่าเราอะมีคนแบบนี้อยู่ในชีวิตอย่างที่17นะคะคือเราทุกคนมีตัวเลือกเสมอ คือพิวรู้สึกว่าหลายๆครั้งเราจะคิดว่าเราอะไม่มีตัวเลือกแต่ถามจริงๆเหอะว่าเราไม่มีตัวเลือกจริงๆเหรอถ้าสมมติว่ามีคนบอกให้เราทำอะไรบางอย่างแล้วเราก็บอกว่าได้ๆเดี๋ยวทำให้แล้วทุกคนก็คิดว่าตัวเองไม่มีตัวเลือกทั้งที่ตัวเลือกอะมันอยู่ตรงนั้นก็คือเราตอบว่าไม่ตอบว่าไม่เนี่ยแหละคือตัวเลือก คือถ้าเราไม่อยากทำอะไรบางอย่างอะเราก็แค่ตอบไม่ไปก็ได้ คือเราไม่ได้มีคนเดียวบนโลก คือมันยังมีคนอื่นอีกเยอะแยะที่เขาสามารถทำหน้าที่นั้นแทนเราได้ คือ it's okay it's okay to say no ในแบบหลายๆสถานการณ์ในชีวิต แล้วอีกคนหนึ่งเขาก็ไม่ได้มานั่งคิดว่ามันเป็นความผิดเราด้วยเขาอาจจะน้อยใจหรือนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่
แต่พี่รู้สึกว่าการที่เราทำอะไรบางอย่างด้วยความเต็มใจอะมันเป็นความรู้สึกที่ดีกว่าเยอะแล้วผลงานที่มันออกมาจากความเต็มใจอะมันก็ดีกว่าการที่เราฝืนตัวเองมากๆอะอย่างที่18นะคะคือการรู้จักขอบคุณหรือว่า gratitude ชีวิตเราอะมันมีอะไรหลายๆอย่างให้เราขอบคุณเยอะมากๆเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยขอบคุณมันเลยอะมันก็เหมือนเราไม่เคยเห็นคุณค่าของอะไรเลยในชีวิตเราอะสำหรับพิวแค่การที่พิวมีชีวิตอยู่อะคือพิวแบบดีใจมากคือพิวรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าพิวยังมีชีวิตอยู่อะนั่นหมายความว่าพรุ่งนี้พิวจะทำอะไรก็ได้ที่พิวอยากไปอาหารที่พิวอยากกินคือพิวยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับสิทธิ์นั้นอยู่อะนึกออกเปล่าแต่ถ้าเกิดสมมุติวันนี้พิวไม่มีชีวิตแล้วอะความฝันทุกอย่างมันเหมือนหายไปเลยหายไปเลยแบบหายไปเลยจริงๆพิวรู้สึกว่าแค่มีชีวิตอยู่คือพิวขอบคุณกับทุกๆอย่างในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือว่าเรื่องที่ไม่ดีเรื่องที่ไม่ดีทุกอย่างในชีวิตที่ผ่านเข้ามามันก็ทำให้พิวเติบโตขึ้นแล้วมันทำให้พิวเติบโตขึ้นเยอะมากๆกว่าเรื่องที่ดีอีกคือเรื่องที่ดีบางทีเราอาจจะเติบโตจากมันทีละนิดทีละหน่อยแต่ทุกครั้งที่พิวเจอเรื่องที่มันไม่ดีอะพิวรู้สึกเหมือนพิวเติบโตแบบเนี้ยแบบ exponential คือมันแบบเติบโตแบบก้าวกระโดดอะทุกคนพิวบอกเลยว่าถ้าเกิดทุกคนผ่านจุดนั้นมาได้อะทุกคนจะเติบโตขึ้นแบบ 1,000%แล้วพิวบอกเลยว่าทุกคนจะรู้สึกขอบคุณตัวเองมากๆที่ผ่านช่วงเวลายากๆนี้มาได้อย่างที่19นะคะคือเราจะไม่มีวันพอถ้าเราไม่รู้จักเรียนรู้ที่จะพอคือในทุกๆวันน่ะมันจะมีคนที่เขามีมากกว่าเราเสมอมันจะมีคนที่เขารวยกว่าเราเสมอมันจะมีคนที่เขาฉลาดกว่าเราเสมอมันจะมีคนที่เขาสวยกว่าเราเสมอมันจะมีคนที่เขาดูดีกว่าเราเสมอแต่ถ้าเกิดว่าเราอะรู้จักพอใจในตัวเองอะมันก็คือจบเราจะไม่ได้มานั่งคิดน้อยอกน้อยใจอะไรตัวเองเลยเพราะเราพอใจในสิ่งที่เรามีแล้วมันก็คือความสุขจากภายในของเราว่าเราก็ชอบชีวิตของเราแบบนี้เราก็ชอบหน้าตาของตัวเองแบบนี้เราก็ชอบบ้านที่เราอยู่แบบนี้เรามีความสุขกับทุกๆอย่างที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าเรารู้จักที่จะพอคือถ้าเราไม่รู้จักพอเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้สวยกว่าฉันเดี๋ยวฉันต้องไปทำอะไรเพิ่มเฮ้ยคนนี้ดีกว่าฉันเดี๋ยวฉันต้องไปทำอะไรบางอย่างให้ฉันดีมากกว่าเดิมคือแค่เราหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอะพิวว่ามันก็คือความสุขขั้นสูงสุดแล้วอะมันคือความสงบในจิตใจของเราที่เราไม่จำเป็นจะต้องไล่ตามความสมบูรณ์แบบอะไรเลยคือถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นเราก็เป็นคนที่ดีขึ้นถ้าเราอยากจะเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นเราก็แค่เป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นแต่เราไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเฮ้ยคนนี้เขามีความสุขมากกว่าเราเฮ้ยคนนี้เขามีงานที่ดีกว่าเราตัดคนอื่นออกไปจากสมการนี้แล้วทุกคนจะมีความสุขมากขึ้นแบบ1,000,000%อย่างที่20อย่าฝืนตอนนี้ข้อที่20แล้วนะคะใครฟังมาถึงตรงนี้นี่แสดงว่าฟังนานอยู่นะตอนนี้เหลืออีก4ข้อจะหมดแล้วนะคะทุกคนอย่าฝืนก็คืออะไรที่มันใช่อะมันจะโฟลว์มันจะไม่ต้องฝืนอะไรเลยทุกคนลองนึกดูอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่สำหรับเราอะคือมันฝืนหนักมากถ้าเราฝืนแล้วมันเป็นของเราอะมันก็ดีแต่หลายๆครั้งอะพิวรู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างในชีวิตที่พิวฝืนอะมันไม่เคยเป็นของพิวเลยแล้วพิวรู้สึกเหมือนพิวเหนื่อยฟรีอะ ฝืนไปเยอะแยะมากมายสุดท้ายก็ไม่ใช่ของเราอยู่ดีพิวเลยรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นของเราอะมันก็จะเป็นของเราอย่างสิ่งที่พิวทำอยู่ตอนเนี้ยพิวบอกเลยนะว่าแบบการทำยูทูบอะพิวรู้สึกว่าพิวโฟลว์มากๆคือพิวรู้สึกว่าทำไมพิวไม่ทำสิ่งนี้ให้มันเร็วกว่านี้คือพิวรู้สึกว่าพิวมีความสุขมากเลยนะที่พิวแบบมาพูดกับกล้องมาแชร์อะไรแบบนี้ให้ทุกคนฟังเนี่ยมันคือความหมายอะว่าเวลาที่เราทำสิ่งที่เราชอบอะมันจะคือคำว่าโฟลว์อะมันไม่ใช่คำว่าฝืนมันธรรมชาติมันเหมือนพิวทำได้เรื่อยๆอะ แล้วมันไม่เหนื่อยแล้วเราก็มีความสุขด้วยอย่างที่21นะคะคือการเรียนรู้ตลอดเวลาคือยิ่งเรารู้เยอะอะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนเรามีไพ่ดีๆในมือเยอะอะมันเหมือนเราสามารถชนะสถานการณ์ที่มันยากๆได้อะเพียงเพราะว่าเราอะมีไพ่ที่ดีในมือเยอะมันก็เหมือนความรู้ในชีวิตเราอะมันก็เหมือนสกิลในชีวิตเราอะซึ่งมันจะเป็นอะไรก็ได้มันอาจจะเป็น marketing มันอาจจะเป็น storytelling มันอาจจะเป็นจิตวิทยามันอาจจะเป็นเรื่องสมองมันอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพมันอาจจะเป็นเรื่องท่องเที่ยว คือมันเป็นเรื่องอะไรก็ได้จริงๆ คือการที่เรารู้เยอะอะมันไม่มีใครสามารถมาแย่งความรู้ไปจากเราได้อะแล้วมันก็ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเพียงเพราะว่าเราอะมีคลังความรู้ในสมองมากขึ้น มีสกิลในตัวเองที่สามารถหยิบมาใช้ในสถานการณ์ไหนก็ได้ อย่างที่2คือทุกอย่างบนโลกนี้มันไม่ยั่งยืน คือพูดเราก็อาจจะดูเป็นศาสนาพุทธนิดนึงคือทุกคนลองคิดดูว่าบนโลกนี้มันมีอะไรที่ยั่งยืนบ้าง คือพิวรู้สึกว่ามันไม่มีอะหน้าที่พิวมีอยู่ทุกวันเนี้ย10 ปีผ่านไปก็จะไม่ใช่หน้านี้แหละ ระบบเผาผลาญที่เคยดีในตอนเด็กๆ ตอนนี้มันก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิมแล้ว สุขภาพที่เรารู้สึกว่ามันดีวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักดูแลมันยังไงมันก็เสื่อมลง ความสุขที่เรามีมันก็มาไปไม่ว่าจะความสุขหรือว่ามันจะเป็นความทุกข์อะคือไม่ว่าเราจะรู้สึกแบบไหนอะทุกอย่างคือมันเป็นความรู้สึกชั่วคราวหมด
คือถ้าเกิดว่าเรามีความสุขมากๆอะพิวก็อยากให้ทุกคนขอบคุณแล้วก็จดจำช่วงเวลานั้นไว้ให้ดีถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้มันอาจจะไม่ได้เกิดซ้ำขึ้นอีกแล้วในอนาคตแต่ความทรงจำที่ดีอะมันก็จะเป็นความทรงจำที่ดีเสมอแต่อะไรที่มันไม่ดีเป็นเรื่องปัญหาเป็นเรื่องเครียดอย่างเงี้ยทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากๆแต่สุดท้ายแล้วอะปัญหาเหล่านี้วันหนึ่งมันก็จะหายไปปัญหาเหล่านี้วันหนึ่งมันก็จะได้รับการแก้ปัญหาถ้าเกิดทุกคนสามารถมองชีวิตในมุมมองนี้ได้อะ พี่รู้สึกว่าทุกคนจะมีความสุขมากๆแล้วทุกคนจะรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ยึดติดกับอะไรเลยอะอย่างที่23นะคะคือการโฟกัสที่จุดแข็งของตัวเองคือตอนเด็กๆอะเราอาจจะคิดว่าเราอะต้องโฟกัสจุดด้อยของตัวเองเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนเด็กๆเวลาที่เราสอบตกวิชาไหนอะเราจะต้องทำสิ่งนั้นซ้ำเราจะต้องกลบจุดด้อยของตัวเองถูกเปล่าเพราะว่าเราต้องไปสอบซ่อมเราต้องทำไอ้สิ่งที่เราไม่ถนัดอะให้ดีขึ้นแต่พิวรู้สึกว่าหลายๆครั้งอะในชีวิตจริงอะแค่เราทำสิ่งที่เราเก่งอยู่แล้วอะให้ดียิ่งๆขึ้นไปอีกอะก็พอแล้ว คือเราไม่จำเป็นจะต้องเก่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ เราเก่งแค่1อย่างอะก็คือเก่งแล้ว การที่เราอะใช้พลังงานไปกับสิ่งที่เราเก่งอยู่แล้วอะทุกคนจะรู้สึกว่ามันใช้พลังน้อยกว่ามากๆแล้วมันก็ดีกว่ามากๆลองนึกดูว่าหลายๆครั้งที่เราพยายามไปทำอะไรบางอย่างที่เราไม่ถนัดอย่างเงี้ยทำสักเท่าไรเหนื่อยสักเท่าไรมันก็คือดีขึ้นแค่นิดเดียวอะแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนเอาพลังนั้นน่ะไปโฟกัสกับสิ่งที่ทุกคนเก่งอยู่แล้วแค่เราไปฝึกฝนนิดๆหน่อยๆอะ มันก็คือทำให้เราอะเก่งแบบทวีคูณอะพี่เลยรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเวลาทำในสิ่งที่ไม่ถนัดเลยสิ่งที่เราไม่ถนัดอะก็ให้คนที่เขาถนัดอะมาทำแทนเราส่วนสิ่งที่เราถนัดอะเราก็ทำสิ่งนั้นแล้วมันจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมากมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วมันก็จะทำให้เราไม่รู้สึกว่าเรา drain ที่เราจะต้องไปทำอะไรที่เราไม่ถนัดหรือว่าไปทำอะไรที่เราไม่ชอบแล้วก็ไม่อยากจะทำอย่างที่24นะคะอย่างสุดท้ายแล้ว Oh my god ทุกคนใครฟังมาถึงตรงนี้บ้าง พิวมั่นใจว่าคลิปนี้คือจะต้องยาวมากๆอะแต่ว่าพิวก็อยากให้ทุกคนฟังแบบยาวๆนะคะเพราะว่ามีคนชอบขอคลิปพิวยาวๆนะคะคลิปนี้ก็คือได้ฟังแบบจุใจอย่างที่24อย่างสุดท้ายก็คือ you are enough คือสังคมอะชอบทำให้เรารู้สึกว่าเราอะไม่ enough เราไม่เพียงพอเราจะต้องดีขึ้นกว่านี้เราจะต้องเก่งกว่านี้เราจะต้องเป็นทุกอย่างให้ทุกคนเป็นซูเปอร์วูแมนเป็นซูเปอร์ฮีโร่เป็นใครก็ไม่รู้ที่บางทีเราอาจจะแค่แบบฉันก็อยากเป็นแค่เนี้ย แล้วพี่บอกเลยนะว่าคนที่เขารักเราจริงๆอะเราดีพอสำหรับเขาเสมอเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นใครเลยเราแค่เป็นเราแล้วคนที่เขารักเราอะเขาก็จะรักเราอยู่อย่างนั้นน่ะเขาไม่อยากให้เราเปลี่ยนไปเป็นใครเลยเขาอยากให้เราเป็นคนคนเนี้ยแต่ถึงเราเปลี่ยนเขาก็ยังรักเราอยู่ดีเพราะว่าเราพอสำหรับเขานึกออกเปล่า การที่เราอยากจะเติบโตมากขึ้นการที่เราจะเป็นคนที่ดีมากขึ้นน่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีพิวไม่ได้บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเพราะว่าช่องของพิวมันก็คือการพัฒนาตัวเองถูกเปล่าแต่ว่าการที่เราอยากจะพัฒนาตัวเองหรือว่าการที่เราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นน่ะมันไม่ได้แปลว่าเราไม่เพียงพอคือไม่ว่าเราจะดีหรือไม่ดีอะไรก็แล้วแต่อะคือพิวอยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าทุกคนเพียงพอ you are enough as you are and you don't have to be someone else that you don't wanna be แล้วพี่รู้สึกว่าการที่เราอยากจะเติบโตการที่เราอยากจะเก่งขึ้นยังไงสุดท้ายแล้วมันก็ดีกับตัวเราแต่มันไม่แปลว่าเราไม่เพียงพอหรือว่าดีไม่พอก็ประมาณนี้นะคะทั้งหมด24ข้อพี่หวังว่าคลิปเนี้ยมันจะมีประโยชน์กับทุกคนมากๆๆๆๆเลยนะคะเพราะว่าเหมือนก็เป็นสิ่งที่พิวอะตกตะกอนของพิวเองแล้วพิวก็ได้ฟังคนอื่นมาด้วยที่เขามาแชร์ได้เจอกับตัวเองด้วยเป็นประสบการณ์ชีวิตของพิวด้วยคือพิวอยากให้ทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่อะรู้ว่าทุกคนน่ะเพียงพอแล้ว คืออยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าในตัวเองมากๆอะคือไม่ว่าทุกคนจะมาฟังคลิปนี้ในตอนอายุเท่าไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะ10กว่าขวบ20ขวบ30ขวบ40ขวบ60ขวบใช้คำว่าขวบได้อยู่หรือเปล่าพิวก็อยากจะบอกทุกคนว่ามันไม่มีอะไรที่สายเกินไปอย่างน้อยเราได้ฟังวันเนี้ยก็ยังดีกว่าเราไม่ได้ฟังคือไม่ว่าเราจะฟังวันไหนอะมันก็ดีกับตัวเราอยู่เสมอเพราะพิวมั่นใจว่า24ข้อที่พิวแชร์ไปอะ ทุกคนได้นำไปใช้แน่นอนอาจจะนำไปใช้1ข้อ2ข้อหรือว่ากี่ข้อก็แล้วแต่พิวก็รู้สึกว่ามันก็คือสิ่งที่ดีที่พิวอยากจะมาแชร์กับทุกคนนะคะทุกคนอาจจะไม่ต้องเห็นด้วยกับพิวทุกข้อก็ได้เพราะว่าชีวิตของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแต่อันเนี้ยพิวก็คือแชร์จากมุมมองส่วนตัวจากประสบการณ์ส่วนตัวของพิวที่พิวรู้สึกว่าพิวทำแบบนี้พิวคิดแบบนี้แล้วมันดีสำหรับพิวแต่พิวก็ไม่ได้อยากจะมองว่ามันดีสำหรับพิวแล้วมันจะต้องดีสำหรับทุกคนบนโลกใบนี้มันก็ไม่ใช่เพราะมันไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่มัน100%พิวก็อยากให้ทุกคนน่ะเลือกบางข้อที่ทุกคนรู้สึกว่ามันสามารถนำไปใช้ได้มันรู้สึกว่าrelate กับชีวิตของทุกคนน่ะพิวก็อยากให้ทุกคนเอาไปใช้นะคะเพราะพิวมั่นใจว่ามันจะทำให้ทุกคนน่ะรู้สึกว่ามีความสุขกับชีวิตมากขึ้นมากๆแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไปเสียน้ำตากับอะไรที่มันไม่ทำให้เราชีวิตดีขึ้นน่ะ
เพราะสุดท้ายแล้วอะการที่เราจะเติบโตขึ้นไปเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นหรือว่าการที่เราจะเติบโตไปเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่เราอยากจะเป็นน่ะมันไม่ได้เกิดจากการที่เราฟังเฉยๆแต่มันคือการที่เราอะฟังแล้วเราก็นำไปใช้กับชีวิตของเราเองคือพิวรู้สึกว่าพิวอะดีใจมากๆเวลาที่พิวเห็นคนตอบการบ้านพิวหรือว่ากลับมาคอมเมนต์ในช่องพิวว่าแบบเฮ้ยขอบคุณคลิปนี้มากๆเลยนะคะที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยคือพิวรู้สึกว่าคือพิวดีใจอะคือพิวดีใจกับเขามากๆเพราะสุดท้ายแล้วอะ คือผลลัพธ์ที่เขามีอะมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นเลยถ้าเกิดว่าเขาฟังอย่างเดียวเราไม่ได้เอาไปใช้การที่เขากลับมาคอมเมนต์ในคลิปพิวได้อะหรือเขาส่งข้อความมาบอกพิวได้อะก็นั่นแปลว่าเขาอะได้ลงมือทำแล้วพิวรู้สึกว่าพิวดีใจกับเขามากๆพิวดีใจกับทุกๆคนมากๆนะคะที่เห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเองเพราะว่าอะไรเหล่าเนี้ยมันไม่ได้ดีกับใครมันไม่ได้ดีกับพิวแต่มันดีกับตัวทุกคนเองที่ทุกคนเลือกที่จะเปลี่ยนตัวเองเลือกที่จะเปลี่ยน mindset เลือกที่จะเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด ก่อนจบคลิปนี้นะคะเหมือนเดิมพิวก็มีการบ้านให้ทุกคนทำอย่างแรกเลยให้ทุกคนคอมเมนต์ข้อที่ทุกคนชอบที่สุดนะคะคือจะเป็นข้อไหนก็ได้นะจาก24ข้อนี้หรือว่าอย่างที่2ทุกคนอาจจะมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตหรือว่าแชร์บทเรียนชีวิตให้พิวฟังแล้วก็ให้คนอื่นฟังด้วยก็ได้นะคะคือพิวก็อยากอ่านประสบการณ์ชีวิตของคนอื่นเหมือนกันว่าแบบมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในชีวิตของแต่ละคนก็สามารถมาแลกเปลี่ยนแล้วก็แชร์กันได้นะคะใครชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถบอกพิวได้นะคะจริงๆสิ่งที่พิวเรียนรู้ในชีวิตเนี้ยมันมีอีกเยอะมากๆๆๆๆๆๆแต่พิวว่าคลิปเนี้ยก็น่าจะยาวมากๆแล้วเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดทุกคนชอบก็บอกพิวได้เหมือนกันนะคะพิวก็สามารถทำให้ทุกคนเพิ่มได้ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ดูกันมาถึงตรงนี้นะคะพิวมั่นใจว่าคลิปเนี้ยคือจุใจคลิปนี้พิวแบบยาวมากๆก็ดีใจที่ทุกคนฟังมาถึงตรงนี้นะคะพิวมั่นใจว่าคลิปเนี้ยมันจะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาลแล้วมันก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตตัวเองมากขึ้นมากๆโดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลากับอะไรที่มันทำให้เรามีความทุกข์เลยแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย